กลับเข้าสู่รายการเหนือชั้นพันแปลกครั้งนี้นะคะเป็นรายการเหนือชั้นพันแปลกก็เป็นรายการที่เรามีแต่ความแปลกและการเหนือชั้นที่เราคาดคะเนไม่ได้เลยใช่แล้วครับคุณเปิ้ลครับและในช่วงนี้เราจะมาดูเรื่องราวที่เหนือชั้นและเรื่องแปลกจากต่างประเทศนะครับในช่วงเหนือชั้นรอบโลกกับคุณเจครับสวัสดีครับคุณเจมาทีไรเขาหล่อทุกทีเลยนะแบบแต่งกายเป็นนักเดินทางแล้วคุณเจเพิ่งกลับมาจากอินโดนีเซียครับสนุกมากเลยทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นครับอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมตื่นเต้นยังไงแต่ถ้าเราเล่ามันจะไม่ตื่นเต้นต้องดูแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับศพที่เกาะบาหลีเราไปเกาะบาหลีมาครับไสยศาสตร์แล้วก็ความเชื่อตรงนี้มันเข้มข้นที่สุดจากทั่วประเทศเลยนะครับก็เคยไปบาหลีแต่ว่าไม่เคยรู้สึกกลัวนะคะนี่เป็นภายนอกใช่ไหมครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะเห็นในระดับหนึ่งครับถ้าสมมุติว่าไปภูเก็ตไปเชียงใหม่อะไรเขาจะมีพวกแบบโชว์วัฒนธรรมให้ดูใช่ไหมครับแต่ที่เราไปเนี่ยครับเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยได้เข้าไปนะครับแปลกแน่นอนแปลกแน่นอนที่อินโดนีเซียก็มีภูเขาไฟมากกว่า15ลูกเราอยู่บาหลีเองนะครับก็มี3ลูกที่ผมยืนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ากุนงบาตรแล้วอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับก็เป็นกุนงอาบังภายใน100 ปีที่ผ่านมามีการระเบิด3ครั้งล่าสุดก็เป็นปี2537ครับแล้วถ้าดูไปข้างล่างนะครับเราจะเห็นทะเลสาบนะครับเขาเรียกว่าทะเลสาบบาตรเราฝั่งตรงข้ามก็จะมีหมู่บ้านอีกที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าหมู่บ้านตุนยันมีอะไรที่เหนือชั้นพันแปลกจริงๆนะครับที่หมู่บ้านตุนยันเดี๋ยวเราจะลงไปดูครับที่เรากำลังจะไปเป็นที่ว่ามันไม่ค่อยได้ท่องเที่ยวเท่าไหร่ก็เตรียมเรียนภาษาบาหลีนะครับที่ภาษาบาหลีเป็นภาษาที่ค่อนข้างยากครับเพราะว่ามีหมู่เขาเรียกว่าหมู่ศัพท์มี5ชั้นในการพูดนะครับเราศัพท์ก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ละชั้นในการพูดก็ตอนนี้มาอ่านอยู่บนเรือข้ามฟากไปเรียบร้อยเรามีปัญหาเรื่องภาษานี่นั่งเรือด้วยโอ้โหเรือควรจะได้นะตอนแรกไกด์ที่พาเราไปเขาไม่ยอมไปทำไมอ่ะก็กลัวกลัวเรื่องพวกผีไสยศาสตร์อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับเหมือนกับว่าเราต้องมีการตกลงกับอบต.กับเรือกับทุกอย่างที่จะสามารถแบบรักษาความปลอดภัยของเราเพราะมันอันตรายด้วยนะตอนแรกคิดว่ามีแต่แค่เรื่องจิตวิญญาณเขากลัวนิดนึงนะครับเราไม่ได้อยากพาเราเข้าไปแต่สุดท้ายเราไปได้อันนี้เป็นหมู่บ้านกูบูรันแปลว่าที่วางศพนะครับหรือที่ฝังศพเดซาก็เป็นหมู่บ้านจริงคำว่าเดซามาจากคำว่าเทศที่เหมือนประเทศบังกลาเทศนี่เป็นเดซาแล้วก็ตรุญยันมาจากคำว่าตาโรความหมายก็คือวางแล้วก็มันยานก็เป็นกลิ่นศพที่จะดูดกลิ่นศพนี่เป็นชื่อของต้นไม้นะครับนี่เป็นต้นตรุมัญญานก็นี่เป็นต้นที่พอวางศพมันจะดูดกลิ่นออกไปนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าปูรดารัมก็เป็นวัดที่อยู่ข้างในเราทุกครั้งที่จะมีเทศกาลนะครับที่เข้ามาก็เพิ่งมีว่าเขาจะจัดเทศกาลที่นี่แล้วเขาจะมีเป็นอัวเขาบอกว่าที่แพงที่สุดที่ใหญ่เราจะทำพิธีตรงนี้เราก็เชือดคอบูชารอเอาวิญญาณที่ดูแลสถานที่ไว้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ อนนี้ผมอยู่
ข้างในนะครับเขาเรียกว่าปุระดาลัมข้างบนเราจะเห็นศาลแล้วนี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่อาศัยของวิญญาณที่ดูแลทั้งหมู่บ้านนะครับคนบาหลีเขาถือมากเรื่องบันไดก็จะเป็นที่กั้นผีวิญญาณก็จะอยู่กับที่นะครับตรงนั้นที่จะเราสามารถดูแลทั้งหมู่บ้านได้เจเดี๋ยวก่อน อ๋อ ที่ตกใจเห็นกะโหลก ใช่ เมื่อกี้เห็นที่เป็นศาลอะไร ใช่ครับ ข้างบนปกติเขาจะไม่ให้เข้าตอนแรกตากล้องเขาอยากจะขึ้นไปเฮ้ย ไม่ เขา ได้ ตกใจ เลย มากเลยเขาบอกว่าห้ามเข้า แล้วใครเข้าได้ที่อย่างนั้น คนที่มีบทบาทด้านศาสนา ครับ ผู้หญิงห้ามเข้า ผู้หญิงห้ามเข้าอันนี้ไม่แปลกที่อินโด ครับ หลาย ๆ วัดเขาจะไม่ ครับ ให้ เพราะ ผู้หญิงเข้า นี่ต้องเข้าใจที่เกาะบาหลีนะครับเกาะบาหลีก็จะนับถือศาสนาฮินดู ซึ่งมันต่างกับประเทศอินโดนีเซียโดยทั่วไป ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงอินโดนีเซียก็นึกถึงศาสนา อิสลาม มุสลิมถ้ามีภาคสุลเวซีอาจจะมีคริสเตียนบ้าง ครับ แต่ที่เกาะบาหลี ครับ เกือบส่วนใหญ่ก็ประมาณ 80% 90%ก็นับถือเขาเรียกว่าฮินดูบาหลีก็เป็นศาสนาฮินดูของบาหลี ครับ เขามีความเชื่อที่ไม่เหมือนชาวฮินดูชาวอื่นSesudah itu mayat yang sudah berbau, pas taruh di sini baunya sudah hilang. Ya menghilang gitu, menghilang. Udah makanya kepercayaan kita di sini itu karena pohon ini yang menyerap katanya bau mayat itu gitu. อันนี้เหนือชั้นพันแปลกนะครับ จริงๆ เขาบอกว่าปกติถ้าสมมติว่าเรามีคนในครอบครัวเสียชีวิตไป แล้วก็วางศพที่บ้าน พอถึงวันที่ 4 วันที่ 5 ก็จะเริ่มมีกลิ่น แต่พอเข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็วางศพต้นไม้ชื่อต้นตารูมันยัน มันจะดูดกลิ่นจากศพเลยนะครับเราศพจะไม่มีกลิ่นอยู่เลย ที่นี่เขามีพื้นที่ที่จำกัดเขาจะมี 11 จุดที่สามารถวางศพได้ ถ้าสมมติว่ามีคนใหม่เข้ามาเขาก็จะเอาศพเก่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นศพใหม่หลังจากไม่รู้กี่kira-kira berapa hari Itu menurut ada orang meninggal, walaupun sampai 6 bulan misalnya itu sampai setahun itu dibiarkan aja begitu. Nanti kalau ada orang meninggal sebaliknya diangkat gitu. Paling lama itu diangkat. ก็ปกติอาจจะอยู่ถึง6 เดือนปีหนึ่งก็ได้อยู่ที่นี่บางทีครอบครัวจะเอากระดูกกลับไปไม่อย่างนั้นเขาก็จะเลี้ยงไว้อย่างนี้ ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับต้นนี้ที่ดูดกลิ่นพอดูดกลิ่นศพนะครับจริงๆกลิ่นศพอยู่ในนี้เลยมันจะดูดไปเลยแต่นี่มันจะผสมแบบกลิ่นต้นไม้ด้วย Pohon ini Jadi- kan ada satu-satunya di Bali. Satu-satunya di Bali. Mungkin di Indonesia cuma ini aja gitu. อันนี้อาจจะ Ya nggak ada. เขาบอกว่าทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่แค่บาหลีนะครับ แต่ทั่วประเทศอยู่อินโดนีเซียนี่เป็นต้นไม้ต้นเดียวนะครับ ที่เป็นชนิดนี้นะครับ ที่สามารถดูดกลิ่นศพได้ Ini berapa lama di sini sekarang Ini yang paling baru? sebulan lebih sedikit. อันนี้ที่ล่าสุดนะครับประมาณ1 เดือนนะครับ เราจะเห็นข้างบนก็เห็นหน้าตาได้นะครับ ก็สีดำถ้าเป็นหน้าร้อนอย่างนี้ก็จะดำทันที ถ้าหน้าฝน ก็เนื้อจะหายหมดเลย ก็จะเหลือแต่กระดูกภายในอาทิตย์2 อาทิตย์ แต่นี่ยังดำๆอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็วางไว้เลยDan mungkin แล้วถ้ามีศพใหม่เข้ามา ครอบครัวอาจจะมาแล้วก็วางกระดูกตรงนี้ เราจะเห็นกระดูกได้ชัดๆนะครับ ตรงนี้ tidak ada pembakaran mayat kayak balai-balai lain kan dibakar. อ๋อtidak ada Kalau di sini tidak ada pembakaran mayat. ปกตินะครับถ้าอยู่บาหลีนะครับที่นับถือเขาเรียกว่าฮินดูบาหลีเป็นศาสนาฮินดูแบบบาหลีเขาจะต้องเผาศพเหมือนชาวไทย แต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่อนุญาตเขาจำเป็นต้องวางศพอย่างเดียวนะครับ ปกติเราคิดว่าถ้าศพที่อยู่นานๆแบบนี้ก็ต้องมีกลิ่นอยู่แล้ว แต่ไม่มีกลิ่นจริงๆ อันนี้เหนือชั้นพันแปลกนะครับ